จะไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นกันนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนมารับโอ้โหเช้ามากเลยตอนนี้5:40ออกเดินทางกันกะว่าไปถึงนู่นสักประมาณสัก10 โมงอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวแวะซื้อของแวะซื้ออะไรกันด้วยเนาะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ที่จอดรถจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านบนนะก็ใครที่เอาสัมภาระลงแล้วก็จะต้องเอารถมาจอดตรงนี้เพราะถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ไม่น่าจะพอนะครับที่จอดรถไม่น่าพอนะเดี๋ยวจะพาไปเดินชมห้องน้ำนะครับสิ่งที่ทุกๆคนหวั่นใจกันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องคิดถึงก่อนที่จะไปกางเต็นท์แต่ละที่ห้องน้ำดีไหมอะไรยังไงดูห้องน้ำนะครับมาตรฐานดีนะเดี๋ยวนี้อุทยานแห่งชาติค่อนข้างจะพัฒนาแล้วนะก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้หมดแล้วดีหมดแล้วไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนละเนาะห้องน้ำดีเชียมีหมดทุกอย่างเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนี่เลยครับมีโถฉี่ให้มีห้องน้ำให้ครบถ้วนเนาะสะอาดสะอ้านดีไม่ได้แย่นะครับสบายเลยห้องน้ำหายห่วงเรามีตรงนู้นอีกนะครับมีสุขาอีกขามี2ที่เพิ่มเติมรายการสวัสดิการมีข้างบนมีไฮโซมากตรงนี้ก็ได้อ๋อตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับได้โอเคครับขอบคุณครับคุณพี่เขาบอกว่าเราสามารถปั๊มสแตมป์พาสปอร์ตได้ที่นี่ตั้งเล่มหนึ่ง แจ้งตรงนี้ก่อน ได้มาแล้วครับเก็บไปอีก1 แต้มเรียบร้อยใครที่จะมาเที่ยวอุทยานช่วงนี้ก็เรื่องแอลกอฮอล์เขาเข้มมากนะครับเจอก็ยึดเลยแล้วก็น่าจะมีการมาตรวจที่กลางเต็นท์ด้วยว่ามีการดื่มอะไรกันไหมเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเมาเป็นเหตุนะครับแล้วก็ส่งเสียงดังก็เลยมีมาตรการออกมาจัดการนี่คือลานกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับผมว่าก็โอเคนะถ้ามันไม่ร้อน ที่ผมโชคดีคือมันมาตอนไม่ร้อนเนาะลานโอเคแต่ที่มาที่นี่ต้องสมอบกเจ๋งๆหน่อยนะครับใครเอาสมอบกแบบเล็กๆน่ารักมาไม่น่ารอดนะครับเละแน่นอนเพราะว่าตอกไปเนี่ยมีแต่หินครับเนี่ยตอกไปเจอหินสมองอหมดขนาดสมอใหญ่ๆยังทู่เลยครับเปลี่ยนสมอบกกันด้วยถ้าจะมาที่นี่บรรยากาศโอเคเลยครับกว้างขวางดีด้วยอารมณ์คล้ายๆ7 คดแต่7 คดน่าจะที่กว้างกว่านี้หน่อยที่กว้างกว่านี้เยอะอยู่